แน่ขึ้นแล้วขวาน่ะขวาเข้าแครี่บอยกันชนอ่ะออกแล้วออกแล้วบ้านB11หลังบ้านซ้ายครับพี่ก้าไปละโดนแล้วออกแล้วตะนายออกแล้วตายอะไรเห็นอยู่
อยู่หลังบ้านตรงนั้นบอกใช่ตรงตัวนอนน่ะกระเด็นบอกขวาก็อยู่ตรงกันชนอ่ะขวาอยู่กันชนซีบีอะแม็กหนึ่งซีบีได้พี่ก้าสังกะสีแดงซีบีพี่ก้าอยู่ตรงนั้นใช่ตรงกลางเนี่ยดูอยู่อยู่ภายในบ้านครับตัวนอนบ้านคนหนึ่งย้ายตำแหน่งแล้วบอกโอเคดูอยู่ได้
7 7 7 7ตรงกลางตรงกลางตรงที่ยิงสไนออกอ่ะเซเว่นคนหนึ่งนะเซเว่นตรงกลางพี่ต้นไม้ใหญ่ฝั่งขวาพี่ข้างบ้านข้างบ้าน11 11ข้างบ้านหน้าแคลรี่บอยใช่
เคลียร์ยังเลยคนนึง2-1ไขละนี่โอ้ยแบกก็คือกูหามึงตรงยางนี่ข้างบ้าน ไปนู่นตรงนี้ตำแหน่งยิงได้ไหมเห็นละพี่โบ๊ทขึ้นขวาเด้อพี่โบ๊ทไปขวาเด้อว่าก็อยู่ฝั่งซ้ายไงอยู่ฝั่งซ้ายไงเห็นละบังเกอร์เขียวสังกะสีเขียวพี่ก้าอยู่กันชนเด้อสังกะสีเขียวถัดขึ้นมาจากต้นเชี่ยอะไรแบบมะพร้าวเนี่ยบังเกอร์สีเขียวนั่นแว่นดำไงต้องใส่แว่นมันจะช่วยได้เยอะแว่นดำเหมาะกับสำหรับแดดจ้าแต่ถ้าแดดไม่จ้าใส่แว่นก็พอแล้วแต่ถ้าหน้ากากตัวนี้น่าจะ1,300จะไม่ขึ้นฟ้าด้วย
จะอยู่กันชนอ่ะอ้าวออกแล้วป่ะออกยังทนายออกแล้วพี่ก้าอยู่กันชนเด้อเห็นละเห็นละเตอเตอเดอเดอเดอเห็นละเห็นละโนวิ่งไปไหนวะบี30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 30ฝั่งขวาบี30ฝั่งขวาหลังแคลรี่บอยไปอ่ะมีหลังแคลรี่บอยไปนะมีโยกไปไหนมี11เห็นละแคลรี่บอยแคลรี่บอยหลังบ้านฝั่งซ้ายคนหนึ่งยางยางเยอะๆน่ะหลังบ้านฝั่งซ้ายคนหนึ่ง
น่าจะย้ายแล้วนะเขากดดิเห็นไหมหลังบ้านขวาหลังบ้านขวาข้างต้นไม้นั่นบังเกอร์ข้างต้นไม้ฝั่งขวาข้างB30แกลลี่บอยยังอยู่ไหมอ๋อในบ้านเด้อในบ้านขวาเด้อในบ้านขวาเด้อในบ้านขวาคนหนึ่งหลังบ้านในบ้านซ้ายคนหนึ่งบ้านซ้ายคนหนึ่งบ้านขวาคนหนึ่งบ้านขวาอยู่ในบ้านคนหนึ่งบ้านซ้ายอยู่หลังบ้านได้ยินไหม
ฝั่งขวาน่ะโดน2 ตัวสไนเปอร์1 คน1สไนเปอร์1ขวาสุด
วิ่ง